มากิจกรรมล่าสมบัติอาวุธลับก็ได้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะต้องทำอะไรกับมันบ้างจะได้อาวุธลับยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูระบบเบื้องต้นกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านลับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำ ร้านจอนชาวไร่ด้วยนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องลุงลิงด้วยนะครับจะได้โค้ดส่วนลดเพิ่มเติมด้วยเด้อคือในส่วนของสมบัติอ่ะมันจะการันตีนะครับ2อย่างก็คือในส่วนของตัวของค่าลัคกี้นะครับถ้าเราสุ่มครบ80ใช่ปะจะได้เป็นตัวเจ้าหินโอรินะครับ2ก้อนก็คือเจ้าหินตัวนี้นะครับและถ้าเราแบบว่าอยากให้มันการันตีได้อาวุธแบบเลือกเองเลย1ชิ้นเนี่ย มันจะต้องมีการันตีนะครับที่เราจะต้องสุ่มกันจริงๆอยู่ที่160ครั้งมันจะการันตีอาวุธอะไรก็ได้ที่เราอยากได้เนี่ย1อันนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากลุ้นในส่วนของอาวุธที่มันจะออกมาเพิ่มเนี่ยมันจะมีการล่าสมบัติ220ครั้งหรือการันตี220ครั้งเนี่ยได้เป็นตัวของสมบัติอาวุธลับที่เป็นระดับ SSR เฉพาะเนี่ยแน่นอนนะครับ1ชิ้นแต่ลุ้นเอาว่ามันจะออกของใคร ก็คือถ้าเราสุ่มครบ220ครั้งมันก็จะมีอัตราการที่จะดรอปของแบบสุ่มนะครับแบบเฉพาะนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราอยากได้ของ e-freeze แล้วเราแบบว่าอยากได้แบบการันตีเลยนะครับคุณผู้ชมจะต้องมีการสุ่มให้มันถึง80ครั้งเนี่ย2รอบเพราะว่าการันตีเจ้าตัวหินโอริเนี่ยมันจะอยู่ที่80ครั้งนะครับได้2ชิ้นได้2ชิ้นพอเราสุ่มครบ160ครั้งเนี่ย มันจะได้เป็น4ชิ้นแล้วมันจะมีภารกิจให้เราทำตรงนี้เนี่ยได้เพิ่มอีกนั่นเองนะครับถ้าเราสุ่ม160ครั้งเราจะได้อีก2ก้อนรวมเป็น6ก้อนพอได้6ก้อนปุ๊บเราสามารถที่จะมาแลกอะไรก็ได้เนี่ยในร้านค้าสำหรับในส่วนของเจ้าตัวอาวุธลับเนี่ยที่เราอยากจะได้เลยนะครับ1ชิ้นนั่นเองแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวของตัว SSR EX อะไรแบบเนี้ยมันจะใช้15เลยนะ ซึ่งถ้าใครแบบที่ปั้นดาเมจแล้วแบบถมหนักเติมหนักอยู่แล้วอ่ะก็คุ้มค่าที่จะทำอยู่นะครับ15ก้อนแต่ถ้าเป็นสำหรับสายฟรีเติมน้อยเนี่ยก็แน่นอนว่าเราเล่นตัว SR บวกก็จะเอาแค่ของที่มันเป็นระดับธรรมดาก็ใช้แค่5ไปแบบนั้นนั่นเองเนาะในเบื้องต้นสำหรับทางเกมเนี่ยมันการันตี160ก็จริงนะครับถ้าเราอยากได้เราต้องสุ่มไปถึง160แต่ทีเนี้ยถามว่าไอ้เจ้าตัวหอยสังของเราเนี่ย มันจะมีเยอะขนาดนั้นไหมก็เบื้องต้นเนี่ยสำหรับการเปิดกิจกรรมมันให้มา20แล้วการันตีถ้าแบบอยากได้แบบเลือกเองไม่ต้องถึงการันตีตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้160ซึ่งมันก็ขาดอีกเยอะแล้วเราสามารถซื้อได้ไหมในกิจกรรมนี้เราสามารถที่จะซื้อได้นะแต่มันสามารถที่จะซื้อได้แค่20ครั้งคุณผู้ชมรวมกันแล้วก็มีแค่40อันแล้วจะไปหาจากไหนอีก120ก็แน่นอนว่า เราคงต้องรอกิจกรรมมันบนเรื่อยๆแล้วก็มีการรีเซ็ตแล้วซื้อใหม่เรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับในตรงนี้ผมว่ามันน่าจะการันตีแบบว่าทบตู้ต่อไปได้นะเพราะว่าเห็นหลายๆคนคุยกันในกลุ่มเนี่ยว่าถ้าเราสุ่มไปแล้วในตอนเนี้ยการันตีไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยมันจะยังเก็บไว้หรือไม่นะครับในรอบต่อไปซึ่งถ้ามันมีการรีเซ็ตหลังจากเวลาออกไปแล้วเห็นเขาบอกว่ามันสามารถที่จะ เก็บทบไปตู้หน้าได้ก็คือแบบเราสุ่มได้เลยไม่ต้องดองใช่ไหมซึ่งเนี่ยมันก็เป็นข้อดีตรงนี้นี่แหละนะครับแล้วในตู้เองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีบอกด้วยนะว่าเฮ้ยมันจะแบบว่ามีการรีเซ็ตการันตีมันไม่มีข้อความอะไรที่จะบ่งบอกได้เลยดังนั้นหมายความว่ามันน่าจะเก็บการันตีไว้เหมือนตู้เรทตู้การสุ่มพวกตัวสมบัติอะไรแบบเนี้ยที่เป็นกิจกรรม3อย่างมันน่าจะเก็บได้เหมือนกันหมดเลยนะสำหรับเกมนี้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่ไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะรีเซ็ตนะครับในตรงนี้นะน่าจะรีเซ็ตแน่ๆนะครับคือถ้ามันมีการรีเซ็ตไอ้ตรงการันตีตรงเนี้ยไม่รีเซ็ตหรอกแต่ไอ้ตรงเนี้ยระวังไว้นะผมว่ามันน่ารีเซ็ตไหมสำหรับคนที่รู้นะครับลองพิมพ์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ว่าไอ้รางวัลตรงการล่าสมบัติแบบจำนวนแบบเนี้ยมันมีการรีเซ็ตหรือเปล่านะครับผมคิดว่ารีเซ็ตว่ะแต่ตรงเนี้ยไม่รีตรงเนี้ยน่าจะรีแน่ๆอะไรแบบนี้นี่เองเนาะ ดังนั้นนะครับก็ลองพิจารณาดูดีๆเพราะว่าถ้าเราอยากจะได้จริงๆไม่ใช่ว่าเราเก็บ160แล้วเรามาสุ่มแบบว่าเรื่อยๆๆๆจนครบ160เราจะได้นะเพราะเราต้องทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะ
เนี่ยที่ผมหมายถึงอะว่าเราสุ่ม160มันได้ทั้งหมด4ก้อนเพราะมันการันตี82ก้อนใช่ไหมแล้วเราได้4ก้อนขาดอีกก้อนหนึ่งหาจากไหนแน่นอนนะครับว่าจำนวนการล่าที่เราสุ่มไปถึงเนี่ยมันมีการให้หินตัวโอริมาด้วยดังนั้นนะครับมันต้องใช้จุดนี้ในการช่วยด้วยนั่นเองเนี่ยยากไหมก็ค่อนข้างยากนะแล้วไอ้กล่องสมบัติอะมันสุ่มออกค่อนข้างเยอะแล้วออกโคตรยากเลยการันตี220แพงด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เด้อ ก็สำหรับใครที่มีงบในการเติมได้ไอแพ็กเนี้ยผมว่าต้องจัดเลยนะครับเพราะว่ามันได้เจ้าหินตัวหอยสังเนี่ยอยู่ที่50เลยจ่ายเพียง470บาทนะครับถ้าเติมกับร้านจอนชาวไร่ก็จะได้ราคาถูกลงมานิดนึงนะสำหรับในตรงนี้คุณผู้ชมอ่ะซึ่งจะซื้อดีไหมเนี่ยคือเอาจริงๆนะกิจกรรมเนี้ยไอสมบัติที่มันเป็นเฉพาะอ่ะมันก็ดีอยู่หรอกนะครับเพราะว่ามันสกิลดีนะจริงๆสกิลโคตรดีเลยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเรามีการปลดในส่วนของสมบัติไปเนี่ยสกิลอะเก่งเลยนะครับแล้วโคตรเก่งแต่มันก็ได้ยากดังนั้นหมายความว่าถ้าเราสุ่มในตอนนี้เลยแล้วมันออกเป็นสมบัติที่เป็นระดับ SSR ธรรมดาเราสามารถใช้ได้วะสกิลเก่งเหมือนกันอะตัวดาเมจเนี่ยอะถ้าเราใส่ให้ตัวของดาเมจอะขนาดโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นเลยเนี่ยมันจะลงไปปุ๊บมีพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 8.8%นะครับและป้องกันคู่ 8.8%แล้วเราอยู่ทุกๆ10วิในสนามและยังไม่ตายเนี่ยมันจะเพิ่มให้เราอีก 4.4% นะครับและสามารถเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง 26%นะหมายความว่ามันจะมีรวมๆเนี่ยอยู่ที่ 34%ของการบูสต์โจมตีเต็มที่ในประมาณกี่วิก็ไม่รู้นะฮะอาจจะต้องยืนเป็นนาทีเหมือนกันเนาะเอามาใส่ให้ตัวดาเมจนะครับเจ๋งเลยคือแบบของง่ายๆด้วย แล้วของอื่นๆเนี่ยครับก็จะมีแบบทั่วไปเลย อันนี้ก็จะเป็นทุกครั้งที่เราเนี่ยไล่สกิลนะครับเรามีสถานะดีบัฟที่ไม่ดีติดกับตัวเนี่ยมีโอกาส 60%ที่จะปลดสถานะดีบัฟออกอะไรแบบนี้นี่เองนะครับและก็ต่อมาเป็นธนูสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ทำคริได้น้อยเนี่ยก็สามารถเอาไปใส่ได้นะได้ค่าคริเนี่ย400เลยเหมือนกับเราใส่2เซตคริเลยนั่นเองนะครับถือว่าเยอะก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะ ผมมองว่าแบบมาใส่สกิลพวกนี้ก็ได้แล้วอัดตัวดาเมจใส่สกิลนี้ให้หมดเลยแล้วก็แบบว่าสายที่แบบเราอยากให้มันแบบมีการลบบัฟลบอะไรแบบนี้ก็ใส่ไปนะครับเลือกสกิลที่มันตรงสายอย่างที่ผมบอกแหละว่ามันจะมีตัวอาวุธลับที่เป็นแบบเฉพาะกับไม่เฉพาะไม่เฉพาะก็คือพวกนี้ไม่ได้เจาะจงว่าเราต้องไปใส่ให้ใครนะครับเราสามารถเลือกใส่ได้สกิลพื้นฐานคุณสมบัติพื้นฐานมันดีหรือไม่เนี่ยเราสามารถเอาไปเลือกใส่ได้ซึ่งผมก็มองการไกลเลยก็คือเนี่ยอันนี้ของตัวดาเมจนะครับ แล้วก็อันเนี้ยใครที่แบบมีคลิน้อยๆอยากตีติดคลิให้แบบว่ามัน100%อ่ะก็มาเลือกธนูนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าเมื่อฝ่ายศัตรูไล่ถ้าไม่ตายนะครับคนที่พกเป็นฮีโร่ฝ่ายเราที่มี HP ต่ำสุดหรือมังกรยักษ์เนี่ยฟื้นฟู HP เท่ากับสูงสุดนะครับ11%ก็คือไอคนที่ใส่แล้วมัน HP น้อยๆอ่ะ เมื่อฝั่งตรงข้ามเขาปล่อยถ้าไม่ตายอะมันจะมีการฟื้นฟูนะครับก็ประมาณนี้เลยเหมาะใส่พวกตัวแท้งตัวที่แบบยืนรับดาเมจแล้วเลือดเหลือน้อยๆแล้วอะไรแบบเนี้ยนั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะไม่ฟื้นฟูให้กับตัวที่ไม่ใส่นะมันจะฟื้นฟูให้กับตัวที่ใส่แล้ว HP น้อยเด้ออันนี้ก็ต้องอ่านสกิลมันให้ดีนะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นปืนแคละอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับขณะต่อสู้เนี่ย ดาเมจคริเพิ่ม 20%นะครับ ทุกครั้งหลังโจมตีทั่วไปเนี่ยแบบเป็นคริมีโอกาส 15%สุ่มไล่นะครับ สถานะคุณสมบัติเนี่ยอะไรก็ได้ที่เป็นประเภทดีบัฟเนี่ยอีก1อันนะครับ ภายใน 8 วิเปิดใช้งานสูงสุด 1 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็มันจะแบบว่าติดเลยสถานะพวกนี้นะ ถามว่าดีไหมก็ดีนะ ถ้าเหมาะตัวไหนก็จริงอ่ะดาเมจคริได้ใช้ แล้วก็มีการโจมตีทั่วไปที่ติดคริแน่ๆอยู่แล้วอะไรแบบนี้นี่เองนะครับมันใช้ได้ดีเลยนะเนี่ยใครว่าไม่เก่งนะฮะอาวุธพวกนี้สกิลไม่โคตรเก่งอ่ะมีการเพิ่มบล็อกเนาะไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นสกิลจีบปะทะทั่วไปละเราเอาแบบสกิลตั้งต้นหลักๆของมันดีกว่าที่แบบมีสกิลลูกเล่นน่ะดาบนี่น่าจะเป็นสกิลไหมไม่ใช่อันนี้เหรออันนี้เป็นสกิลนะหลังเริ่มต่อสู้นะครับดาเมจ แก่ตนเอง 40% คือลดดาเมจละน่าจะไปทางแทงค์แล้วแหละสำหรับตัวนี้ ทุกครั้งที่โดนสกิลลุกนะครับ สร้างดาเมจเนี่ยลดดาเมจลงอีก 2%นะครับ สามารถที่จะลดได้สูงสุดถึง 8%นั่นเองนะครับ เหมาะกับสายแทงค์ไปละคุณผู้ชม อันเนี้ยล่ะทำลายเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่ะเนี่ยนะครับอาวุธตัว SSR จริงๆก็เก่งละคือผมมอง2ตัวที่อยากได้เลยนะ
ผมอยากได้เอามาใส่ให้ตัวดาเมจเลยหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้ก็ได้ออกมานะครับเอามาใส่ให้ตัวจริงเอามาใส่ให้ตัวไหนก็เก่งหมดแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะฮะเอามาใส่ให้ตัวจริงผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่ามากๆเลยใส่ให้ตัวฟริตดีไหมตัวอีฟริตเนี่ยมันไม่ค่อยได้โจมตีปกติทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับโอกาส 15% มันต้องเน้นโจมตีปกติแบบเร็วๆซึ่งมีแค่ตัวจริงเท่านั้นที่มันจะโจมตีปกติเร็วๆแล้วติดคริได้ดีมันจะใช้สถานะเนี้ยได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับแล้วตัวของจริงมันเน้นดาเมจคริกันอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นยังไงก็ได้ใช้คุ้มๆนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะซึ่งไอ้สมบัตินะครับตอนเนี้ยคุณผู้ชมดูด้วยเด้อคือมันมีผลนะสำหรับสมบัติที่เป็นสีม่วงมันจะมีอยู่2ประเภทประเภทโจมตีเพิ่มกับประเภทป้องกันสำหรับใน2ประเภทที่ผมจะว่าก็หมายถึงมันจะมีหลายๆอย่างแต่ดูแล้วค่าสเตตัสเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ต่างกันเลยนะพี่สำหรับสีม่วงเนี่ยจริงๆมันต่างนะอย่างเช่นธนูตัวนี้เนี่ยมันได้โจมตี 2,353% แล้วก็ป้องกันเนี่ยอยู่ที่เท่ากันใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกเนี่ยที่แบบเปอร์เซ็นต์มันจะต่างกันลองดูดีๆนะอย่างอันนี้เป็นเวทนะครับเน้นทางอะไรป้องกันแล้วลดเลือด HP ลงมาอันนี้มันได้เลือดเยอะกว่าเห็นปะแล้วก็อย่างตัวอันนี้นะครับเห็นไหม โจมตีเยอะนะครับแต่ว่าป้องกันกับ HP เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมมันจะมีการลดอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งก็ลองเลือกใส่ให้ดีๆนะครับอาจจะมีโจมตีเพิ่มอย่างน้อยๆอะไรที่ได้โจมตีเยอะๆก็เอาไปใส่ให้ตัวดาเมจได้แล้วมันสามารถอัพดาวได้ตลอดแต่มันไม่มีสกิลเสริมนะมันต้องไประดับ SSR อย่างเดียวเลยตอนนี้ก็คงจะต้องใส่แบบค่าเวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมมันทำอะไรบ่ได้เด้ออันเนี้ยผมใส่ป้องกันให้น้องไปละกันนะครับ เมดูซ่าใส่อะไรดีเมดูซ่าใส่อะไรดีอืมลดเลือดกับลดป้องกันไม่มีอะไรให้มันใส่แล้วก็ต้องใส่ตามมีตามเกิดแล้วนะครับจริงหลงก็ใส่แล้วน้องตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เหลือชิ้นเดียวแล้วนะครับไม่มีทางเลือกเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสัก10 ทีเลยดีกว่า20 ทีแต่มันน่าจะไปการันตีไม่ถึง60เนี่ยผมไม่อยากจะสุ่มเลยเพราะว่าผมยังไม่กล้าใช้เพชรนะผมรอตัวละครใหม่ๆอยู่แล้วตอนนี้หลุดตัวละครใหม่ๆมาค่อนข้างเยอะเลยแล้วตัวดีๆทั้งนั้นเลยเนาะก็เลยแบบไม่กล้าใช้เพชรแล้วมันครั้งละ4,000ด้วยถ้าแบบไม่ช่วยเติมหน่อยหนึ่งอาจจะไปไม่ถึง60แล้วพอมันรีเซ็ตใหม่ไอ้ตรงเนี้ยผมว่าต้องหายไปแน่ๆดังนั้นผมก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าสุ่มเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเออเดี๋ยวเราเอาไว้ดูกันอีกทีหนึ่งอันนี้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเข้าใจเนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วแหละสำหรับระบบอาวุธเทพนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยพยายามไปดูจุดอื่นจากเซิร์ฟเวอร์นอกก่อนว่ามันสามารถหาอาวุธเทพที่แบบเป็นการแลกได้จากที่ไหนจากกิจกรรมอะไรอีกบ้างนะครับมันจะได้แบบว่าลองดูไว้ก่อนข้อมูลเนาะดังนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้มันก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาเชื่อไปก่อนแล้วสวัสดีครับ